ดูฝูงไฮยีน่าน่ะ สามตัวน่ะ มาเล่นกองทรายกันน่ะ หมาด่าง หมาแดง หมาหน้าดำน่ะ มิน่าล่ะ ไอ้โคล่าถึงได้เห่าทั้งคืน นอนสบายใจเลย ตัวเมียนั่นน่ะ ตัวด่างน่ะ ปล้ำกันใหญ่แล้วนั่น